เบิ่งพี่น้องอ่อนซ่อนเนาะบ่ว่าแตะบ้านใดบักม่วงปีนี้ดกคักเลยค่ะมาเอาไปกินสมเด้อค่ะเด้อเป็นดกคักดกเนี่ยโดยเฉพาะปีนี้ค่ะผลไม้ทุกอย่างดกแห้งอ่อนซ่อนอลังการโอ้ยเป็นพวงเป็นพันอยู่จ้า